ตอนปากไม่สิ้นกลิ่นน้ำนมสวยจังเลยครับพี่สาวอากาศดีๆแบบนี้ไปเที่ยวกันไหมฮะกลับไปดื่มนมที่บ้านเถอะน้องหนูตัวแค่นี้ริเซลสาวอย่างนี้เขาเรียกว่าปากไม่สิ้นกลิ่นน้ำนมชะเป็นยังไงล่ะอายเขาไม่ล่ะพอเลยอายสาวน่ะไม่เท่าไหร่หรอกครับแต่งงมากกว่าที่พี่สาวเขาบอกว่าปากไม่สิ้นกลิ่นน้ำนมคืออะไรเหรอครับพี่พศคำว่าปากไม่สิ้นกลิ่นน้ำนมเป็นสำนวนหมายถึงยังเป็นเด็กใช้ว่าผู้ที่ทำในสิ่งที่ยังไม่ถึงเวลาที่ควรจะทำเหมือนอย่างที่ดีใจยังเป็นเด็กแล้วไปแซวพี่สาวคนสวยใช่ไหมคะพี่พศใช่แล้วถ้าอย่างนั้นผมจะรอให้โตกว่านี้แล้วค่อยไปจีบสาวจะได้ไม่โดนใครว่าปากไม่สิ้นกลิ่นน้ำนมอีกนะครับเราคนไทยต้องใช้ภาษาไทยให้ถูกต้องสวัสดีครับ